ตั้งจิตตั้งใจเด็กน้องเด้อขอพรไปพร้อมๆกันกับแม่แดงปิดบ้านวันศรีแล้วก็อาจารย์อบอกพูดได้หลายแม่ทับทิมได้ดอกตัวดีได้ไปเต็มไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอรัตนาบารมีองค์ปู่องค์ย่าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาข้าพุทธเจ้านางสาวนิตยาสุภาพพิมพ์อาภรณ์ศิริขอถวายกราบบูชาถวายเสียงเพลงแล้วก็ขอพรองค์ปู่องค์ย่าแล้วก็ขอบูชาครูบาอาจารย์ปัตมาพรชัยปัตตากายาวาจาจิตังอาหังวันทาองค์พญานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปุยเชมิทุติยมปีกายาวาจาจิตังอาหังวันทาองค์พญานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปุยเชมิอาติยมปีกายวาจาจิตังอาหังวันทาองค์พญานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปุยเชมิตัญจามหาลาภปิโยนาคาขันธปริตังกายาวาจาจิตังอาหังวันทาองค์นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีโอเชมิทุติยมปีกายาวาจาจิตังอาหังวันทาองค์นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีโอเชมิตาติยมปีกายาวาจาจิตังอาหังวันทาองค์องค์นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีโอเชมิ
สินปู่ศรีสุโธญาติประทุมเมืองขอเบิกทรัพย์เบิกสินทำจุดประชาชนาโปรดราชทานพรให้ลูกหลานปู่ย่าขอกราบถวายบูชา เจ้าปกครองนาคนาคีทั้งน้อยใหญ่ท่านทรงมีบริวารอยู่รอบกายวรกายทองอารามสุวรรณพราวพญานาคทั้งหลายเคารพท่านพระองค์ท่านทรงเป็นเทพนาคราชท้าวสักกะเทวราชทรงมีองค์การโปรดท่านมาเป็นเจ้าแห่งโลกบาลทั้งสี่พลันขออัญเชิญจอมกษัตริย์นาคราชที่อยู่ลุ่มน้ำโขงและป่าเขาองค์นาคา9 พระองค์ช่วยบรรเทาเหล่านาคานาค9โปรดอวยชัย
พ
นาราโบสวรรค์นาคราชโบสวรรค์นาราโบสวรรค์นาคราชมังทรงธรรมนางสวรรค์มนยาลาคาทรงงามเรื่องลือนามกายาทรงพระวรกายใหญ่ยาวดังทองลงลอยคอยวางนานมานานพันปีที่คมพระเรือเสือนมาเย่มาเย่มาเย่เส้นผู้เจ้ามาเย่มาเย่เส้นผู้เจ้ามา กล้องบอยเฮ้ยหมาไม่ไรนะหมาจากไหนสวรรค์นาคาองค์นาคราเสกสรรใครหมายทุกหายโมมานมาลายลานเสื่อมสูญชาบนมนต์กำนำพาทรงบนยานาคานันเอาลูกหลานสายยานนาคาโลกวันทายถวายสวรรค์นาคาสัญญาเน้นหมายโอ้ภูมิใดให้ได้ถวยไทยองค์นาคา นำผู้สมทรงตาผมยาเจ้าสวรรค์สร้างเป็นทรงออกเป็นองค์เทพีนางพญานาคียาสีปฐมมาเราบุญพระ
ประกายคมงามตระการวังคำขนมเมืองแม่เป็นดินแห่งมนต์นาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาทำนำเหมือนเขาของเจ้าเจ้าท่านสาธุองค์นาคีเจ้าดวงพระเนตรดาวสง่างามพูดทองนางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลาเพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปรานองค์นาคีปากจานีอ้อยซอยน้ำก็หงลำแดงโหระกายเหลืองทองงามสุขอารามองค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแค่ผิวโกงโกงกันโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยงงามเลขานนามองค์นาคินสีปฐุมมา แล้วแม่นว่าบัดนี้องค์หน้าขี้เจ้าเสด็จเต้าเลี้ยงเหลืองสุกทั้งเหลืองเขียวแก้วดูดังแก้วแทงทองกองตกไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดูเรียเทวสินตั้งห่วมนิ่งน้ำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงน้ำใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอกก่อนน้อมวันดาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาทั้งอันสูงใหญ่เสด็จใดดันดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเป็นรองพระลงยาทานบริวารนั้นกวงใหญ่ไพศาลองค์เทวีสีบาดาลประทานพรลูกหลานทานวันเกิ